แก้มคุงแก้มคุง แก้มคุงเธออยู่ไหน แก้มคุงเธอได้ยินเสียงเราบ้างไหมยายหูแมวตื่นได้แล้ว แม้เราจะไม่อยู่แล้ว แต่เธอห้ามหลับไหลนัก ในยุคหินใหม่ มนุษย์เริ่มเปลี่ยนจากการล่าสัตว์สู่การทำเกษตรกรรม พวกเขาสร้างบ้านถางป่าและเริ่มตั้งถิ่นฐานอย่างถาวร เครื่องปั้นดินเผาจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อใช้ในการหุงต้มเก็บอาหาร เพราะในเวลานั้นมนุษย์ยังไม่รู้จักโลหะ แผ่นดินอันอุดมแห่งหนึ่งมีชายผู้หนึ่ง ผู้ที่ไม่ได้ครอบครองด้วยอำนาจ แต่กลับเป็นที่รู้จักในทุกหมู่บ้านเพราะน้ำใจที่เขามอบให้เสมอมา เขาคือชายเมฆเงิน ผู้เดินทางไปทั่วด้วยรอยยิ้ม เพื่อแลกเปลี่ยนข้าวของระหว่างชุมชนต่างไม่ว่าจะเป็นปลาแห้งจากชุมชนริมน้ำข้าวเหนียวจากชาวทุ่งนาหรือเกลือสินเทาจากผืนดินแดนไกลชายเมฆเงินคือนักเดินทางผู้เชื่อมสายสัมพันธ์เหล่านั้นเข้าไว้ด้วยกันเขาไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทนแต่กลับกลายเป็นศูนย์กลางโดยไม่รู้ตัววันหนึ่งระหว่างทางที่ชายเมฆเงินกำลังแลกปลากับข้าวเหนียวเขาสังเกตว่าบางสิ่งไม่ได้คงสภาพอยู่ได้นานนักอาหารบางอย่างเริ่มเน่าเสียมีร่องรอยแมลงกัดกินเขาเริ่มคิดและเริ่มสงสัยว่าทำไมสิ่งที่เรานำมาแลกกันจึงไม่สามารถอยู่ได้นานอย่างใจคิดหลายคืนผ่านไปชายเมฆเงินทดลองแลกเปลี่ยนสิ่งของที่แปลกออกไปเขาลองใช้เปลือกหอยลูกปัดเปลือกไม้แต่ไม่นานผู้คนก็เลิกล้มการแลกเปลี่ยนเหล่านั้นเพราะไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะมีคุณค่าเท่ากันในทุกหมู่บ้านจนกระทั่งในเช้าวันหนึ่งชายเมฆเงินได้พบเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งปั้นดินอยู่ข้างกองไฟดินเหล่านั้นหมุนวนตามมือเธอค่อยๆกลายเป็นภาชนะรูปร่างกลมมนเขาหยุดมองอย่างสงสัยก่อนจะเอ่ยถามว่าสิ่งนี้คืออะไรหรือหนูเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นยิ้มหนูเรียกมันว่าเครื่องปั้นดินเผาค่ะหลังจากวันนั้นเองวันที่ชายเมฆเงินได้รับคำตอบจากเด็กหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านที่เงียบสงบเด็กหญิงที่ภายหลังบอกว่าหนูชื่อปั้นเพลิงค่ะสิ่งที่ทำให้ชายเมฆเงินแปลกใจไม่ใช่แค่ชื่อของเธอแต่คือภาพที่เขาได้เห็นในวันถัดมาเพราะในหมู่บ้านแห่งนั้นทุกคนต่างยอมรับและให้คุณค่ากับสิ่งที่เด็กหญิงคนนั้นทำสิ่งที่เธอปั้นขึ้นมาไม่ได้เป็นเพียงของประดับหรือของเล่นแต่มันใช้ได้จริงใช้หุงข้าวต้มน้ำโดงของตากแห้งใส่พริกใส่เกลือแม้กระทั่งใส่จิตวิญญาณของบรรพชนไว้ก็ยังได้แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือเด็กหญิงปั้นเพลิงแทบไม่ต้องออกไปหาปลาไม่ต้องเข้าป่าไม่ต้องลงนาเธอแค่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วปั้นและปั้นและปั้นแต่กลับมีผู้คนมากมายมายืนเข้าแถวต่อคิวรอเธอพร้อมกับอาหารเต็มสองมือพวกเขายินดีแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้หม้อดินเผาเพียงแค่1 ใบภาพเหล่านั้นทำให้ชายเมฆเงินรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนหากของที่ไม่เน่าไม่เสียและใช้ซ้ำได้กลายเป็นของกลางในการแลกเปลี่ยนเขาเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ที่อาจแทนที่การแบกหอบอาหารเดินไปหมู่บ้านอื่นด้วยการถือเพียงหม้อดิน1 ใบแล้วแลกกลับมาด้วยอาหารจากอีกฝากฝั่งและในคืนนั้นเองเขาตัดสินใจพรุ่งนี้เขาจะกลับไปหาเธออีกครั้งไม่ใช่เพื่อแลกของแต่เพื่อเจรจาเพื่อสร้างสิ่งใหม่บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนโลกยุคหินไปตลอดกาลเช้าวันรุ่งขึ้นชายเมฆเงินเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งเขามุ่งตรงไปยังกระท่อมของเด็กหญิงปั้นเพลิงพร้อมความตั้งใจใหม่ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมหนูลุงอยากได้หม้อดินไว้หุงข้าวสัก100 ใบลุงจะแลกให้ด้วยปลา100 ตัวเลยนะแต่ขอเป็นตอนเย็นนี้ได้ไหม
ม้อ100 ใบไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่ลุงจะเอาปลามาให้ตั้ง100 ตัวทำไมล่ะกินไม่หมดหรอกนะแล้วอีกอย่างจะให้หนูทำหม้อทันในเย็นนี้เนี่ยมันเร็วเกินไปค่ะลุง นั่นแหละหนูน้อย มันถึงเป็นเหตุผลที่ลุงมาหาหนูไง เพราะลุงรู้ว่า แม้หนูจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่อาจปั้นทัน100 ใบในวันเดียวได้ และแม้หนูจะได้ปลามากมาย แต่ก็กินไม่หมดอยู่ดี เพราะฉะนั้น ลุงมีข้อเสนอ หนูจะยินดีไหม ที่จะถ่ายทอดวิชาการปั้นเครื่องปั้นดินเผานี้ ให้ชาวบ้านคนอื่นๆด้วย ลุงหมายถึงให้ทุกคนปั้นเองเหรอคะ ใช่แล้วหนู แทนที่หนูจะกินปลา100 ตัวคนเดียว ถ้าชาวบ้าน100 คนปั้นหม้อคนละใบ แต่ละคนก็จะได้ปลาคนละตัว แค่ช่วยกันนิดเดียว โลกทั้งใบนี้ก็แบ่งปันได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นหนูยินดีค่ะ หนูไม่ห่วงวิชาเลย หนูเคยเห็นคนพยายามปั้นตามแต่ไม่สำเร็จ บางคนทำแล้วร้าวบางคนแตก หนูยินดีจะช่วยทุกคน ให้ได้เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาอย่างถูกต้อง หนูช่างมีน้ำใจงดงามเหลือเกิน นั้นตั้งแต่พรุ่งนี้ ลุงจะเกณฑ์คนมาช่วยกัน สร้างโรงเรียนกับโรงงานปั้นดินเผาที่นี่เลย โรงเรียนหนูพอเข้าใจค่ะ แต่โรงงานลุงจะทำไปเพื่ออะไรเหรอคะ ลุงจะสร้างโรงงาน ก็เพื่อให้หม้อที่หนูปั้น ไม่ใช่แค่ภาชนะ แต่กลายเป็นของกลางที่คนทั้งหมู่บ้านเชื่อถือร่วมกันได้ หม้อแบบนี้ใบทรงกลมปากกว้างพอหุงข้าวได้2 มื้อหนูว่าเหมาะไหมถ้าเราจะตั้งมาตรฐานว่าหม้อ1 ใบแบบนี้เท่ากับปลา1 ตัว เข้าใจแล้วถ้าเรากำหนดขนาดรูปทรงและการใช้งานให้ชัดเจนหม้อแต่ละใบก็จะมีมูลค่าที่แลกเปลี่ยนได้แน่นอน ใช่เลยหนู และเพื่อไม่ให้มีใครลอกเลียนแบบหม้อคุณภาพต่ำลุงจะทำตรารับรองขึ้นมา ใครที่ผ่านการสอนจากโรงเรียนปั้นเปลือกและปั้นหม้อได้ตามมาตรฐานหม้อใบนั้นจะได้รับตราของโรงงานประทับไว้ จากวันนั้นโรงเรียนแห่งแรกในยุคหินใหม่ก็ถือกำเนิดพร้อมกับโรงงานเล็กๆที่ไม่ได้ผลิตเพียงแค่หม้อดินเผาแต่มันได้หล่อหลอมความเชื่อมั่นสร้างมาตรฐานให้กับระบบแลกเปลี่ยนที่ไม่พึ่งของเน่าเสียง่ายอีกต่อไปและเด็กหญิงปั้นเพลิงเด็กหญิงตัวเล็กๆผู้มีหัวใจแห่งการสร้างสรรค์จากมือน้อยๆที่หยิบดินเหนียวขึ้นมาปลุกปั้นได้กลายเป็นสิ่งมีค่าที่เปลี่ยนระบบการแลกเปลี่ยนของผู้คนไปตลอดกาลเครื่องปั้นดินเผาสิ่งที่ไม่เน่าไม่เสียและมีรูปทรงมาตรฐานถูกยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนไม่ใช่แค่เพราะประโยชน์ใช้สอยแต่เพราะคุณค่าที่ทุกคนเห็นพ้องร่วมกันจะเห็นได้จากหลักฐานในยุคถ้ำผีแม่ฮ่องสอนจนถึงแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีที่มีการพัฒนาเครื่องปั้นดินเผาเป็น3 สมัยต้นกลางและปลายสะท้อนให้เห็นว่าการผลิตดินเผาไม่ใช่เพียงเครื่องมือดำรงชีวิตแต่มันคือหัวใจของระบบเศรษฐกิจยุคแรกในแผ่นดินนี้จนเมื่อวันเวลาหมุนเวียนผ่านไปหลายพันปีจากยุคหินใหม่โลกได้ก้าวสู่ยุคโลหะมนุษย์เริ่มรู้จักนำทองแดงดีบุกและโลหะผสมอื่นๆมาใช้เปลี่ยนวิธีการสร้างอาวุธเครื่องใช้และแม้แต่สิ่งแทนค่าแผ่นดินไทยก็ไม่ต่างกันมีการก่อรูปผู้นำผู้ปกครองเริ่มมีการรวมกลุ่มผู้คนและติดต่อค้าขายกับต่างเผ่าซึ่งในประวัติศาสตร์เราเรียกพวกเขาว่าต่างชาติหนึ่งในชาติที่ส่งอิทธิพลยิ่งใหญ่ที่สุดคืออินเดียผ่านทางวัฒนธรรมแบบปูนันทวารวดีไม่เพียงนำมาซึ่งศาสนาและภาษาแต่ยังนำมาซึ่งแนวคิดของเงินตราเริ่มตั้งแต่พุทธศตวรรษที่6 ถึง 16
มีการผลิตเหรียญกลมแดงจากโลหะเงินดีบุกและทองแดง โดยประทับตราสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์เช่นพระอาทิตย์สังบูรณคตะตัวอักษรพราหมีและอีกมากมายเพราะในยุคโลหะเงินไม่ได้เป็นแค่ของใช้แต่คือสื่อแสดงอำนาจรัฐความเชื่อและความมั่งคั่งช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-18 อาณาจักรศรีวิชัยหนึ่งท่าเรืออำนาจบนคาบสมุทรไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางเส้นทางการค้าทางทะเลครั้งสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในเมืองเรือสินค้าจากแดนไกลเทียบท่าตลอดทั้งวันความเคลื่อนไหวเหล่านี้นำไปสู่การกำเนิดของเงินดอกจันและเงินโมเครื่องหมายแห่งอำนาจเศรษฐกิจที่เริ่มเชื่อมผู้คนผ่านโลหะแทนการแลกเปลี่ยนของสดกระแสเศรษฐกิจแห่งโลหะได้ไหลบ่าขึ้นเหนือสู่สุโขทัยและล้านนาในพุทธศตวรรษที่ 19 พวกเขาได้สร้างเครือข่ายทางการค้าที่แผ่ขยายจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงเปอร์เซียอาหรับและยุโรปตะวันตกและที่มากไปกว่านั้นเหรียญโลหะที่พวกเขาใช้ไม่ได้มีเพียงมูลค่าแต่มันคือภาษาของการยอมรับที่บอกว่าโลกนี้พร้อมจะเชื่อมั่นในบางสิ่งร่วมกันแล้วในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยเมื่ออาณาจักรสุโขทัยล้านนาและกรุงศรีอยุธยาเริ่มก่อร่างสร้างระบบเศรษฐกิจของตนเงินตราถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้แลกเปลี่ยนภายในและระหว่างอาณาจักรเงินใส่ซี่เงินกำไลเงินเจียงเงินทอกและเงินดอกไม้คือเงินตราแห่งล้านนาเงินพดลุ่งคือสัญลักษณ์เฉพาะของสุโขทัยและอยุธยาส่วนเบี้ยหอยถูกใช้แทนเงินปลีกย่อยและเมื่อขาดแคลนมนุษย์ก็หันไปสร้างเบี้ยโลหะและประกับดินเผาขึ้นมาแทนแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านกี่ยุคกี่สมัยสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของเราก็คือดินเผาที่เริ่มต้นจากมือเล็กๆของเด็กหญิงคนหนึ่งเด็กหญิงที่มีชื่อว่าปั้นเพลิงผู้จุดประกายความคิดผู้ปลุกความหวังและผู้วางหลักฐานแห่งสิ่งที่เราทุกคนเรียกว่าเงินตราไทยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมรับฟังคลิปของเราจนจบยังไงอย่าลืมกดไลค์ครับและกดแชร์และกดติดตามในช่องความเชื่อของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปใหม่ต่อไปแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า